ครอบครัวของฉันมันพังตั้งแต่วันนั้นเหลือเพียงเงาจันทร์คอยปลอบใจในคืนเหงาเดินเร่ร่อนเดียวได้ไร้ใครคอยแบ่งเบาเก็บเศษฝันเก่าๆแลกข้าวเพียงประทังวันอดมือกินมือฟื้นลมหายใจไปเรื่อยมาไม่มีแม้สายตาที่มองฉันด้วยความสำคัญจนคืนที่ร่างกายอ่อนแรงแทบสิ้นแรงฝันแรกเหลือใครคนนั้นยื่นมือเข้ามากอดใจนายคือแสงไฟในคืนที่ฉันมืดมนคือคนแรกในทุกๆวันของผมบางวันก็ตื่นเช้าออกเก็บขวดพลาสติกบางวันตื่นสายหน่อยก็ต้องลากยาวไปจนดึกมันเป็นวิถีของการทำมาหากินเลี้ยงปากท้องที่ผมทำมาจนชินชีวิตมันก็แค่นี้แหละสำหรับคนที่เคยสิ้นหวังหาเช้ากินค่ำแบบไร้จุดหมายเขากระชับถุงปุ๋ยใบเก่าในมือพลางทอดสายตามองไปถนนเบื้องหน้าผมชื่อสมหวังชื่อนี้ผมเพิ่งตั้งให้ตัวเองเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองเพราะลึกๆผมรู้ว่าคนเรามันต้องมีความหวังแต่ความจริงน่ะผมชื่อการุณบัตรประชาชนขาดไปเป็น10 ปีแล้วล่ะไม่เคยไปต่อหรอกลำคันเงินจะซื้อข้าวอย่างแทบไม่มีจะเอาที่ไหนไปทำบัตรใหม่ หัวเราะขึ้นในลำคอวันนี้ก็เหมือนเดิมออกมาสายหน่อยเพราะช่วงหน้าฝนร่างกายมันประท้วงเอาเท่าที่ไหวก็พอการุณเดินลัดเลาะไปตามไหลทางก้มๆเงยๆอยู่แถวถังขยะจนตะวันเริ่มฉิงพลบเขาแบกถุงขวดพลาสติกมุ่งหน้าสู่โรงงานรับซื้อในตัวอำเภอระยะทางหลายกิโลเมตรทำให้ฝีเท้าเขาเริ่มล้าขากลับเขาจำต้องเดินเท้าเปล่ากลับกระท่อมเพราะรถประจำทางเที่ยวสุดท้ายหมดไปนานแล้วกระท่อมสังกะสีหลังเล็กที่เขาสร้างเองตั้งตระหง่านอยู่ริมทางเหงาๆเขาอยู่ที่นี่มานานจนเสียงรถที่วิ่งผ่านไปมากลายเป็นเพลงกล่อมประสาทแต่แล้วความเงียบก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเครื่องยนต์ที่ครางกระหึ่มก่อนจะดับลงหน้ากระท่อมของเขาพอดีขอโทษครับมีใครอยู่ไหมครับการุณค่อยๆแง้มประตูไม้เก่าๆออกมาสายตามองชายหนุ่มท่าทางภูมิฐานในชุดพนักงานขายอุปกรณ์การแพทย์ที่ดูรณรานผิดปกติมีอะไรครับคุณคดีเกรดน้ำหล่อเล้นรถผมมันแดงร่อเลยครับพี่ถ้าฝืนขับต่อเครื่องไหม้แน่ๆพี่พอจะมีน้ำสะอาดสักขวดแบ่งให้ผมได้ไหมครับมีครับโชคดีที่มีคนเพิ่งให้น้ำโพลาริสพี่มาขวดหนึ่งยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้การุณหายไปในความมืดของกระท่อมครู่หนึ่งก่อนจะยื่นขวดน้ำเย็นเฉียบส่งให้สุนทรชายหนุ่มรีบรับไปราวกับได้รับของล้ำค่าขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมรีบไปเติมหม้อน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวลงมาคุยด้วยครับสุนทรวิ่งสับเท้ากลับไปที่รถจัดการกับหม้อน้ำที่ส่งไอความร้อนพุ่งพล่านจนสถานการณ์คลี่คลายเขาปาดเหงื่อพลางเดินกลับลงมาหาการุณที่ยืนรออยู่หน้ากระท่อมขอบคุณจริงๆครับพี่ถ้าไม่ได้น้ำขวดนี้ผมแย่แน่พี่พักอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอครับอยู่มาหลายปีแล้วล่ะคอยเก็บขวดเก็บของเก่าแถวนี้ขายไปวันๆจนคนแถวนี้เขาคุ้นหน้าพี่หมดแล้วเขากล่าวพลางระบายยิ้มซื่อๆที่ดูไม่มีพิษมีภัยพี่ครับถ้าพี่ไม่รังเกียจหลังรถผมมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหลืออยู่2 กล่องใหญ่ผมขอให้พี่ไว้แทนน้ำใจนะครับผมต้องขับผ่านเส้นนี้ประจำอยู่แล้ววันนี้ผมมีธุระด่วนในเมืองเดี๋ยววันหลังผมแวะมาคุยใหม่นะพี่ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับผมสุนทรนะพี่ชื่อการุณยินดีที่ได้รู้จักนะแล้วก็ขอบใจมากที่ไม่รังเกียจคนเก็บขยะอย่างพี่โถพี่ไม่เลยครับอย่าคิดแบบนั้นสิเดี๋ยวผมมาหาใหม่นะพี่วันนี้ต้องรีบไปจริงๆไปก่อนนะครับพี่การุณสุนทรโบกมือลาพร้อมรอยยิ้มจริงใจก่อนจะก้าวขึ้นรถแล้วเคลื่อนตัวออกสู่ถนนมืดมิดทิ้งไว้เพียงแสงไฟท้ายสีแดงที่ค่อยๆลับตาไปท่ามกลางความเงียบสงบที่กลับมาเยือนกระท่อมริมทางอีกครั้งพร้อมกับมิตรภาพใหม่ที่เริ่มผลิบานในใจของชายที่ชื่อการุณครอบครัวของฉันมันพังตั้งแต่วันนั้นเหลือเพียงเงาจันทร์คอยปลอบใจในคืนเหงาคนเก็บขยะเหรอถึงจะมอมแมมไปหน่อยแต่กล้ามท้องนี่เป็นลอนเขียวหน้าตาก็ไม่ใช่ไก่กาถ้าจับมาขัดสีชวีวันแต่งตัวดี
มีหวังหล่อระเบิดแน่ๆสุนทรนั่งละเมียดข้าวแกงริมทางพลางนึกถึงใบหน้าของชายแปลกหน้าหลังจากเสร็จภารกิจส่งเครื่องมือแพทย์เขาก็ไม่อาจสลัดภาพนั้นออกจากหัวได้เดี๋ยวขากลับแวะซื้อของไปฝากพี่แกหน่อยดีกว่าทำไมเราต้องเป็นห่วงขนาดนี้ด้วยนะเขาขมวดคิ้วมุ่นบ่นกับตัวเองเบาๆแต่พวงมาลัยรถกลับมุ่งหน้าไปร้านขายของชำอย่างรู้งานตัดภาพมาที่กระท่อมท้ายเมืองแสงแดดอ่อนๆเริ่มลับขอบฟ้าบรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติการุณนอนซมอยู่บนฟูกเก่าร่างกายกำยำบัดนี้สั่นสะท้านด้วยพิษไข้ที่สะสมมาถึง3 วันพิษฝนคราวนั้นหนักหนากว่าที่เขาคิดไว้มากแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซวบไหวสะท้อนใบหน้าที่ซีดเสียวพี่การุณพี่อยู่ไหมครับเสียงใสตะโกนเรียกอยู่หน้าประตูกระท่อมเมื่อไร้เสียงตอบรับสุนทรจึงค่อยๆผลักประตูที่แง้มอยู่เข้าไปความมืดสลัวทำให้เขาต้องหรี่ตาลงจนกระทั่งแสงตะเกียงในมือการุณสว่างขึ้นวูบหนึ่งอ้าวผมนึกว่าไม่มีคนอยู่เห็นประตูไม่ได้ล็อกเลยถือวิสาสะเข้ามาครับเขายิ้มแห้งๆแทนคำขอโทษแต่พอมองเห็นอาการของอีกฝ่ายรอยยิ้มก็เลือนหายไปแทนที่ด้วยความกังวลพี่ไม่สบายวันนี้เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยไข้กินมา2 วันละปวดหัวจนลุกไม่ไหวเขาพยายามยันกายลุกขึ้นนั่งแต่อาการหน้ามืดทำให้เขาต้องพิงฝาผนังไว้ใบหน้าที่เคยเข้มดุดันบัดนี้ดูอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัดอ้าวแล้วทำไมไม่ไปหาหมอล่ะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปเองสุนทรปราดเข้าไปประคองแขนล่ำสันนั้นไว้ทันทีสัมผัสจากผิวกายที่ร้อนจี๋ทำเอาเขาใจหายตัวร้อนเป็นไฟเลยพี่ขอบคุณครับคุณสุนทรแต่พี่ไม่เป็นไรหรอกพักอีกหน่อยก็น่าจะดีขึ้นแล้วเขาตอบเสียงแหบพร่าขณะที่ฝ่ามือเรียวของสุนทรเอื้อมมาอังหน้าผากเพื่อวัดอุณหภูมิอย่างลืมตัวจะดีขึ้นได้ไงตัวร้อนขนาดนี้แล้วนี่กินยาหรือยังเดี๋ยวผมไปหยิบยาแก้ไข้ที่รถมาให้รอแป๊บเดียวครับสุนทรวิ่งตึกตักออกไปที่รถครู่หนึ่งก่อนจะกลับมาพร้อมยาและน้ำดื่มเขาประคองให้การุณทานยาด้วยความระมัดระวังจนกระทั่งชายร่างยักษ์ค่อยๆเอนตัวลงนอนอีกครั้งด้วยความเพลียแล้วลมอะไรหบคุณมาถึงนี่ล่ะเขาปรือตามองคนใจดีที่ยังนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆด้วยความสงสัยผมไปส่งเครื่องมือแพทย์แถวต่างอำเภอมาครับขากลับเลยแวะซื้อของมาฝากพี่สุนทรกวาดสายตามองไปรอบกระท่อมความแร้นแค้นที่ปรากฏสู่สายตาทำให้เขาจุกในอกหลังคาสังกะสีเก่าที่มีรอยรั่วประปรายนั้นจะกันฝนได้อีกนานแค่ไหนแต่แล้วสายตาเจ้ากรรมกลับเลื่อนลงไปยังหน้าท้อมที่โผล่พ้นชายเสื้อครึ่งคันกลางหล่อนกล้ามที่เคยเห็นในความคิดบัดนี้อยู่ตรงหน้าจริงๆเขาเผลอจ้องมองจุดนั้นอยู่นานจนหัวใจเต้นผิดจังหวะก่อนจะสะดุ้งตัวดึงสติกลับมาเมื่อนึกได้ว่าต้องทำอะไรแล้วพี่กินข้าวหรือยังครับยังเลยครับตั้งแต่เช้ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยโหงั้นกินข้าวต้มไหมเดี๋ยวผมจัดให้ข้าวสารหมดนะครับหมดมา2 วันแล้วไม่เป็นไรที่รถผมมีโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปเดี๋ยวผมต้มน้ำให้แป๊บเดียวนะสุนทรกุลีกุจอออกไปก่อไฟที่เตาฟืนข้างกระท่อมอย่างคล่องแคล่วแสงไฟจากกองฟืนสะท้อนใบหน้าที่มุ่งมั่นของเขาไม่นานนักโจ๊กร้อนๆกลิ่นหอมฟุ้งก็ถูกยกเข้ามาสุนทรบรรจงเป่าให้คลายร้อนก่อนจะพยุงร่างที่ไร้เรี่ยวแรงของการุณขึ้นมาครับพี่ผมป้อนนะน้ำตาแห่งความปลื้มใจคลอเบ้าของการุณพี่เกรงใจจริงๆขอโทษนะคุณสุนทรที่พี่ไม่แรงทำเองเลยไม่เป็นไรเลยพี่คนป่วยก็ต้องมีคนดูแลสิเอางี้พี่จะว่าอะไรไหมถ้าคืนนี้ผมจะขอนอนค้างที่นี่ผมอยากดูอาการพี่ให้แน่ใจก่อนคุณจะนอนได้เหรอสภาพที่นี่มันครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากครับพี่สุนทรส่งยิ้มกว้างที่ดูอบอุ่นไปถึงหัวใจหลังรถผมมีที่นอนปิกนิกเดี๋ยวเอามาปูนอนข้างๆพี่นี่แหละถ้าพรุ่งนี้อาการไม่ดีขึ้นผมลากพี่ไปโรงพยาบาลแน่ไม่ต้องเกรงใจแล้วนอนพักเถอะครับการุณพยักหน้าเบาๆรับคำด้วยความตื้นตันในกระท่อมที่เคยหนาวเหน็บและมืดมนคืนนี้กลับรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างประหลาดเพราะผู้ชายที่ชื่อสุนทรคนนี้เองครอบครัวของฉันมันพังตั้งแต่วันนั้นเหลือเพียงเงาจันทร์คอยปลอบใจในคืนเหงาเดินเร่ร่อนเดียวได้ไร้ใครคอยแบ่งเบาเก็บเศษฝัน เช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆบรรยากาศข้างทุ่งนาอากาศค่อนข้างเย็นจนน่าหาอะไรอุ่นๆกอดทำให้สุนทรขยับเข้าไปใกล้การุณความหนาวทำให้ทั้งสองเผลอกอดซุกซ้ายกันโดยไม่รู้ตัว
ไอ้เด็กนี่ไม่ถือตัว แถมยังอุ่นชะมัด นิสัยดีแบบนี้ ถ้าเป็นผู้หญิง พี่คงรักตายไปแล้ว การุณตื่นจากการหลับไหล วันนี้พิษไข้หายเป็นปลิดทิ้ง สงสัยคงเพราะได้ยาดีจากสุนทรเมื่อคืน เขาพึมพำกับตัวเองพลางมองร่างที่ซบอยู่ ตื่นแล้วเหรอครับ พี่รุนทำอะไรผมอยู่หรือเปล่า หายปวดหัวไหม ตัวไม่ร้อนแล้วนี่นา สุนทรยืดตัวขึ้นพลางเอามืออังหน้าผากอีกฝ่ายเบา พี่หายแล้ว ขอบใจนะเรื่องเมื่อคืน จัดหนักให้พี่ซะจนเหงื่อซึมเลย การุณยิ้มบางๆ สายตาแพรว ๆ คนป่วยก็ต้องกินยาตามอาการสิพี่ ใครเห็นก็ต้องช่วยทั้งนั้นแหละครับ สุนทรอธิบายหน้าซื่อ แต่แอบหน้าร้อนวูบ ๆ แต่มันไม่เหมือนเองไง เองไม่ได้ช่วยธรรมดา เองเล่นดูแลพี่ถึงเนื้อถึงตัว ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ป้อนยา เกิดมาพี่ไม่เคยได้รับอะไรที่มันลึกซึ้งแบบนี้จากใคร มันทำให้พี่เริ่มคิดกับเองต่างไปจากเดิมแล้วนะเนี่ย เอานะอย่าไปคิดมาก เอางี้ดิ ไหนๆก็หายซ่าแล้วทำอะไรให้ผมกินดิ สุนทรยิ้มกวนๆส่งสายตาท้าทาย ในกระท่อมนี้ไม่มีอะไรให้กินหรอก นอกเสียจาก การุณพูด พร้อมกับจงใจมองต่ำลงไปที่ท่อนสูงใต้กางเกงยีนที่ขดตัวเป็นลำหนา แล้วส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้ สุนทรถึงกับหน้าแดงวาบทำตัวไม่ถูก แต่ก็แอบยิ้มที่มุมปาก เอาดีๆนะพี่ เดี๋ยวผมจัดการกินจริงๆ แล้วจะหนาว ว่าแต่จะให้ผมไปอาบน้ำแปลงฟันที่ไหนครับ เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ที่รถ วันนี้ผมขอเช่าตัวพี่การุณ1 วันนะ จะพาไปเที่ยว สุนทรยิ้มกว้างเมื่อเห็นอีกฝ่ายกลับมาแข็งแรงทุกสัดส่วน จะพาพี่ไปไหนเหรอครับ พี่มันคนซื่อๆ ไม่เคยออกไปเปิดหูเปิดตาที่ไหนเลยนะ การุณถามเสียงนุ่มนวลชวนเคลิ้ม ถ้าพี่อยากไปผมพาไปได้หมดแหละ แต่วันนี้จะพาไปห้างก่อน ไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ใส่กัน พี่ไม่มีเสื้อผ้าหล่อๆจะใส่ไปเดินห้างกับเองหรอกนะ เงินก็ไม่มีเยอะขนาดนั้นหรอกครับ อันนั้นพี่ไม่ต้องห่วง ผมจะจัดการเอง ผมชวนนะครับ ส่วนเรื่องเสื้อผ้าในรถผมมีทุกอย่าง เสื้อผมพี่น่าจะใส่ได้ แต่กางเกงเนี่ยสิไซส์ของพี่มันใหญ่เกินไป ใหญ่จริงๆ ผมว่าใส่ของผมไม่ได้แน่ๆ แต่ผมมีกางเกงวอร์มยืดพี่ใส่ได้แน่นอน สุนทรเหลือบมองช่วงล่างของการุณอีกครั้ง แล้วยิ้มกลุ้มกลิ่ม ใหญ่ๆแบบนี้เองชอบไหมล่ะ พี่หมายถึงตัวพี่น่ะที่ใหญ่ ใหญ่ๆแบบนี้น้ำเยอะด้วยไหมล่ะครับ หมายถึงเหงื่อพี่น่ะ เดี๋ยวเดินห้างแล้วร้อน เดี๋ยวน้ำแตกออกมาทำให้เสื้อเปียกเอานะ สายตาของทั้งสองมองกันอย่างรู้กัน อยากรู้ว่าน้ำเยอะไหมก็ต้องลองดูเองละมั้ง ไม่ลองจะรู้ได้ไง เอาไปอาบน้ำกันได้ละ เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นน้ำที่คลองหลังกระท่อม สุนทรเดินกึ่งวิ่งขึ้นไปเอากระเป๋าอาบน้ำที่รถ ก่อนจะเดินตามการุณลงมายังคลองหลังกระท่อม ที่น้ำใสจนเห็นตัวปลา บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกและเสียงลมพัดใบไผ่ การุณปลดผ้าขาวม้าออกอย่างไม่อายฟ้าดิน เผยให้เห็นแผ่นหลังกว้างและกล้ามเนื้อที่แน่นตึง ตามฉบับคนทำงานหนัก สุนทรที่เดินตามมาถึงกับชะงัก สายตาซุกซนแอบสำรวจร่างหนาตรงหน้า พลางลอบกลืนน้ำลาย น้ำในคลองมันเย็นนะสุนทร แต่ถ้าได้ขยับบ่อยๆ เดี๋ยวก็อุ่น เชื่อพี่ดิ การุณหันมาขยิบตาให้ ขณะที่ก้าวลงไปในน้ำจนมิดเอว พี่ก็พูดไป ผมแค่อาบน้ำเฉยๆ ไม่ได้จะมาออกกำลังกายสักหน่อย สุนทรตอบแก้เก้อ พลางรีบถอดเสื้อผ้า เหลือเพียงกางเกงบ็อกเซอร์ตัวบาง ที่พอโดนน้ำแล้วแทบไม่ช่วยปกปิดอะไรเลย ทั้งสองอาบน้ำไปหยอกล้อกันไป เสียงหัวเราะคิกคักคิกคักดังก้องไปทั่วคุ้งน้ำแซวกันเรื่องขนาดบ้าง เรื่องความอึดบ้าง ตามประสาคนเพิ่งรู้จักที่เริ่มจะคุ้นเคยกันมากกว่าแค่คนแปลกหน้า สัมผัสที่ปลายนิ้วบังเอิญโดนกันใต้น้ำทำเอาบรรยากาศรอบตัวดูจะร้อนแรงขึ้นมาขัดกับอุณหภูมิของน้ำในคลองอย่างประหลาดอย่างยิ่ง ดูท่าว่าทริปไปห้างวันนี้อาจจะได้มากกว่าแค่เสื้อผ้าใหม่เสียแล้ว ครอบครัวของฉัน สุนทรขับรถไปยิ้มไป เสื้อผ้าที่ผมให้ใส่สบายไหมครับพี่การุณ แน่นตรงไหนหรือเปล่า การุณขยับปกเสื้อสูดดมเบาๆ สายตาเจ้าชู้ สบายสิแถมหอมด้วยนะ หอมติดจมูกเลย ไม่รู้ว่าหอมน้ำยาซักผ้าหรือว่าหอมกลิ่นเจ้าของเสื้อกันแน่ สุนทรหน้าแดงวูบยิ้มเขิน พูดอะไรเนี่ยพี่
เห็นผมเป็นผู้ชายแบบนี้ก็อายเป็นนะครับ กล้าพูดนะเราน่ะอ้าวก็คนมันพูดจริง หน้าตาก็ดี จิตใจก็ดี ใครได้เป็นเจ้าของสุนทรเนี่ยคงโชคดีตายเลย สุนทรหัวเราะแก้เขิน พี่ก็ว่าไป ใครเขาจะมาเอาคนอย่างผมล่ะ การุณโน้มตัวเข้าไปใกล้ หัวเราะในลำคอ ถ้าไม่มีคนเอา เดี๋ยวพี่เอาเองนะ รับรองจะเอาให้ติดใจจนไม่อยากไปไหนเลย แต่ก็นั่นแหละ คนอย่างเรามันแค่คนจนๆ สุนทรจะมาสนใจอะไร ของแบบนี้มันไม่แน่หรอกครับ ลองจีบดูสิ ไม่แน่พี่อาจจะได้กินผมก็ได้นะ จีบยังไงล่ะ พี่มันพวกอาศัยแต่แรง จีบใครไม่เป็นหรอก กลัวใจตัวเองจะรุกแรงไปนะสิ หลังจากทั้งคู่เดินห้างซื้อของใช้เสร็จ และมานั่งพักที่ศูนย์อาหาร พี่การุณครับ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย ผมขอพูดตรงๆเลยนะ พี่อยากมาอยู่กับผมไหม หมายถึงมาทำงานด้วยกันนะครับ การุณชะงักช้อน คนอย่างพี่จะทำอะไรได้ วันๆก็อยู่กับกองของเก่า ความรู้ก็ไม่มีแต่แรง งานหนักพี่สู้ตาย แต่งานใช้สมองพี่คงไม่ไหว งานผมคือขับรถส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั่วประเทศครับ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ตลอด ถ้าพี่ไปกับผม พี่จะได้ช่วยแบ่งเบา ช่วยยกของบ้าง ช่วยสลับกันขับรถบ้าง เวลาเดินทางไกลมันเหนื่อยครับ ถ้ามีพี่นั่งข้างๆ อะไรมันคงง่ายขึ้น สุนทรสบตาจริงจัง เรื่องขับรถหัดกันได้ เดี๋ยวผมสอนให้เอง สอนให้คล่องเลย แล้วก็เรื่องใบขับขี่อันนั้นไม่ต้องเป็นห่วง พี่ลองเก็บไปคิดดูนะ ทิ้งชีวิตเดิมๆ ทิ้งกระท่อมในที่หลวงนั่น แล้วมาเริ่มต้นใหม่กับผม มีเงินเก็บ มีชีวิตที่ดีขึ้น พี่ต้องเลือกเองแล้วล่ะ ว่าจะเดินไปกับผมไหม ฝนเริ่มเทลงมาอย่างหนักขณะขับรถกลับจนถึงกระท่อม การุณมองสายฝนที่สาดซัด ฝนตกหนักขนาดนี้ คืนนี้คงยาวแน่ สุนทรนอนค้างกับพี่ที่นี่อีกสักคืนเถอะนะ พี่เป็นห่วง ขับรถกลับตัวเมืองตอนฝนพรำแบบนี้มันอันตรายนะ ถนนมันลื่นนะ การุณพูดพลางเอื้อมมือไปบีบไหล่สุนทรเบาๆ สัมผัสถึงความแน่นของกล้ามเนื้อ นอนที่นี่ เดี๋ยวพี่จะดูแลอย่างดี ไม่ให้ยุงกัดเลยสักตัว สุนทรยิ้มมุมปาก สายตาพราวระยิบ ผมจะรังเกียจได้ไงล่ะครับ ก็นอนมาแล้วคืนนึง จะนอนอีกคืน หรือนอนด้วยกันไปทุกคืนมันจะไปยากอะไรล่ะ ภายในกระท่อม เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังสนั่น แสงตะเกียงวับแวมส่องให้เห็นเงาของทั้งคู่ ที่ขยับเข้ามาหากันบนที่นอนแคบๆ ที่นอนพี่มันแคบไปหน่อยนะสุนทร เบียดหน่อยนะ คงไม่รำคาญพี่ใช่ไหม แคบสิดีครับ จะได้อุ่นๆ พี่การุณตัวอุ่นดีนะเนี่ย แค่อุ่นเหรอ ลองคลำดูดีๆ พี่ว่าพี่เริ่มจะร้อนแล้วนะเนี่ย ว่าแต่เรื่องงานที่สุนทรบอกว่าอยากให้พี่ไปช่วยยกอุปกรณ์เนี่ย อุปกรณ์ของสุนทรหน้าตาเป็นยังไง ใหญ่มากไหม พี่ต้องใช้แรงเยอะแค่ไหนถึงจะเอาอยู่ สุนทรหัวเราะเบาๆในความมืด พลิกตัวมาสบตาในระยะประชิด อุปกรณ์ของผม บางอย่างก็ต้องประคองเบาๆ แต่บางอย่างก็ต้องออกแรงดึงแรงยกครับ พี่ต้องค่อยๆเรียนรู้วิธีจับ วิธีวางให้ถูกจุด ถ้าพี่ทำถูกใจ ผมอาจจะมีโบนัสให้พิเศษ โบนัสที่ว่านี้จ่ายเป็นเงินหรือจ่ายเป็นอย่างอื่นล่ะ ถ้าเป็นอย่างหลังพี่จะยอมทำงานถวายหัว ไม่ยอมให้สุนทรต้องเหนื่อยคนเดียวเลยเชียวนะ แล้วพี่อยากได้แบบไหนล่ะครับ นอนนิ่งๆคิดดูคืนนี้ก่อนก็ได้นะ ว่าอยากให้ผมสอนงานท่าไหนก่อนดี เสียงหัวเราะเบาๆของทั้งคู่กลืนไปกับเสียงฝนทิ้งไว้เพียงปริศนาในความมืดที่ชวนให้จินตนาการต่อ หลังจากอาบน้ำแปรงฟันเสร็จทั้งสองเตรียมตัวที่จะนอน เสียงคุยกันบนที่นอนแข่งกับเสียงฝนที่ตกหนักด้านนอก สุนทรตัวขาวนะหุ่นดีด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่มีสาวคนไหนมาจีบ การุณยิ้มบางๆ พี่ก็พูดเกินไป หุ่นผมเหรอจะสู้หุ่นพี่ดูสิ ซิกแพคเป็นลอนๆเลย สุนทรมองที่ซิกแพคทั้งเรื่องต่ำลง แล้วยิ้มที่มุมปากใบหน้าเขินๆ ผมเชื่อแล้วว่าช้างเผือกมักอยู่ในป่า ตัวนี้น่าจะตัวเขื่องน่าดู สุนทรยิ้มบางๆ เขื่องไม่เขื่องลองจับดูสิ ไม่แน่นะ สิ่งนี้อาจเข้าไปอยู่ในตัวสุนทรก็ได้ สุนทรก็ค่อยเอื้อมไปสัมผัสเบาๆ ไม่นานนัก รอยยิ้มและความเขินก็เกิดบนใบหน้าของสุนทรทันที โอ้โห พี่การุณนี่ไม่เบานะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย สิ้นเสียงคำพูดทั้งสองจ้องหน้ามองกันด้วยสายตาแฝงความโหยหามานาน การุณค่อยๆโอบกอดสุนทรจากทางด้านหลังด้วยความอ่อนโยน สุนทรรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น
มันจะเป็นครั้งแรกของเขา และเป็นครั้งแรกของการุณเช่นกัน นี่พี่จะเอาจริงเหรอ รอยยิ้มบนใบหน้าของการุณแฝงไปด้วยเลสไนสุนทรยอมรับพี่ไหมล่ะ ยอมรับที่จะเป็นของพี่ไหม สุนทรไม่ตอบเพียงแต่พยักหน้าเบาๆแววตาสั่นไหวปนความหวั่นไหวเหมือนหัวใจทั้งดวงกำลังถูกอีกฝ่ายช่วงชิงไปทีละนิดความเงียบในห้องยิ่งทำให้เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังชัดขึ้นทุกขณะการุณค่อยๆโน้มหน้าไปหอมแก้มเบาๆอย่างทนุถนอมก่อนปลายจมูกคลอเคลียอยู่ข้างใบหูริมฝีปากของทั้งสองค่อยๆประกบกันอย่างเชื่องช้าราวกับกำลังเรียนรู้ความรู้สึกของกันและกันอีกครั้งจูบนั้นทั้งอ่อนโยนทั้งร้อนแรงจนสุนทรเผลอกำแอกแขนอีกฝ่ายแน่นมือของสุนทรเริ่มเลื่อนต่ำลงจากหน้าท้องและโอบกอดเอวที่เต็มไปด้วยมวลกล้ามเนื้อแข็งแรงความอบอุ่นจากร่างกายของการุณทำเอาหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่อยู่ก่อนปลายนิ้วจะสัมผัสกับกล่องหัวใจเบาๆราวกับกำลังปลอบโยนความต้องการที่กำลังปะทุขึ้นช้าๆลมหายใจของการุณเริ่มหอบถี่ดวงตาคมเข้มเต็มไปด้วยแรงปรารถนาสิ่งที่โดนสัมผัสตอบสนองอย่างรวดเร็วราวกับรอคอยช่วงเวลานี้มานานแสนนานไม่นานนักภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำเอาสุนทรกลืนน้ำลายตาค้างอยู่กับของจริงตรงหน้ามันทั้งองอาจหนักแน่นและเต็มไปด้วยอารมณ์ที่พุ่งพล่านสุนทรจ้องมองสิ่งนั้นตาไม่กระพริบรู้สึกได้ถึงความร้อนวาบที่แล่นไปทั่วร่างกายการุณไม่รอช้าจู่โจมซอกคอขาวของคนร่างเล็กทันทีฝากรอยสัมผัสหนักหน่วงสลับกับจูบแผ่วเบาจนอีกฝ่ายต้องเผลอแหงนหน้ารับอย่างไม่รู้ตัวเสียงครางแผ่วต่ำดังคลอไปกับเสียงฝนที่ยังโปรยอยู่ด้านนอกเมื่อเครื่องยนต์พร้อมที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าการุณค่อยๆขยับสะโพกช้าๆตามสัญชาตญาณเพื่อตอบสนองความต้องการที่อัดแน่นอยู่ภายในทุกจังหวะเต็มไปด้วยแรงอารมณ์ที่ยากจะหยุดยั้งเมื่อสิ่งที่ต้องการได้สมอารมณ์หมายเดินเข้าไปจนสุดซอยทำเอาร่างกายกำยำสั่นสะท้านเกร็งไปทั่วทั้งร่างเมื่อโดนสิ่งรอบข้างรุมเร้าสุนทรได้แต่ร้างความรุนแรงให้ทุเลาเบาลงเพื่อลดความเจ็บปวดมือบางกำผ้าปูแน่นหอบหายใจถี่รัวขณะที่แรงกระแทกแห่งความรู้สึกยังถาโถมเข้ามาไม่หยุดเสียงคำรามของเครื่องยนต์ทั้งสองดังแข่งกับเสียงฝนด้านนอกราวกับค่ำคืนทั้งคืนถูกเผาไหม้ไปกับไฟปรารถนาจากนั้นทั้งสองก็ปรนเปรอให้กันและกันด้วยความเต็มใจจนแทบขาดใจด้วยอารมณ์รักอย่างถึงที่สุดทั้งร้อนแรงและหนักหน่วงการุณยิ้มยังพอใจในสิ่งที่สุนทรมอบให้รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความหลงไหลและความอ่อนโยนในเวลาเดียวกันไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แต่ทั้งสองคนยังขมักเขม้นตักตวงความสุขจากกันและกันอย่างไม่รู้เบื่อร่างกายที่แนบชิดเหงื่อและไออุ่นที่ปะปนกันทำให้ค่ำคืนยาวนานราวกับไม่มีวันสิ้นสุดจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันความสุขที่ล้นบวกกับแสงอาทิตย์สาดส่องหลังม่านฝนฟ้าหลังพายุช่างสวยงามเหลือเกินสุนทรนอนซบอยู่ในอ้อมแขนของการุณอย่างอ่อนแรงขณะที่อีกฝ่ายลูบเส้นผมเขาเบาๆพร้อมจูบหน้าผากอย่างแผ่วเบาราวกับอยากบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ได้มีเพียงความร้อนแรงหากแต่เต็มไปด้วยความรักที่ลึกซึ้งจนยากจะถอนหัวใจออกจากกันได้อีกต่อไปร่อนเดียวได้ไร้ใครคอยแบ่งเบาเก็บเศษฝันเก่าๆแลกข้าวเพียงประทังวันอดมือกินมือฝืนลมหายใจหลังจากที่ทั้งสองทำธุระเสร็จสุนทรพาการุณมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางภายในหมู่บ้านใกล้ๆแห่งนั้นกลิ่นน้ำซุปหอมฉุยพอๆกับบรรยากาศแปลกๆระหว่างเขาทั้งคู่สุนทรเป็นยังไงบ้างเห็นเดินไม่ค่อยถนัดเจ็บมากไหมการุณสอบถามด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะห่วงใยแต่แฝงไปด้วยความภูมิใจลึกๆถามได้เมื่อคืนเล่นซะไม่ยั้งเลยนะเข้าสุดซอยออกหน้าปากซอยวนไปกลางซอยแล้วก็กดสมิดซอยไม่ให้ผมได้พักหายใจหายคอบ้างเลยสุนทรพูดไปหน้าแดงไปพลางใช้ตะเกียบเขี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวหลบสายตาแต่ก็แอบยิ้มที่มุมปากก็อย่างนี้แหละคนมีแรงวิ่งมันก็ต้องวิ่งให้ถึงที่สุดปากซอยกลางซอยท้ายซอยพี่ต้องเก็บให้เรียบ หัวเราะในลำคอเบาๆว่าแต่ข้างในน่ะเจ็บมากไหมบอกพี่ตรงๆสิก็พอทนอยู่ครับเดี๋ยวก็คงหายถ้าพี่ไม่มาขอซ้ำรอยเดิมซะก่อน หัวเราะเบาๆแล้วจะให้ซ้ำไหมล่ะถ้าซ้ำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินแถมจะติดจนไม่อยากให้หยุดด้วยนะ
การุณยิ้มกริ่มสายตาจ้องเขม็งไปที่ริมฝีปากอีกฝ่าย ไม่ต้องเลยได้ทีเอาใหญ่เลยนะถ้าซ้ำอีกรอบมีหวังผมได้คลานเข้าโรงพยาบาลแน่ๆสุนทรทำเสียงดุแต่ตาค้อนขวับอย่างน่ารักครับยอมแล้วยอมรับผิดทุกข้อหาเลยแล้วนี่จะให้พี่ไปทำงานด้วยเมื่อไหร่ละไปตอนนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นจะแอบมาสอยของดีไปก่อนสุนทรค้อนอีกวงใหญ่ส่วนการุณได้แต่ยืนอมยิ้มพูดแบบนี้หวงพี่แล้วเหรอหรือว่าติดใจรสสัมผัสเมื่อคืนเข้าให้แล้วการุณส่งสายตาหวานเชื่อมจนคนรอบข้างเริ่มมองก็ได้ผมไปทั้งตัวขนาดนั้นแล้วไม่คิดจะรับผิดชอบหรือไงรับครับรับจะให้รับกี่ครั้งพี่ก็ไหวหน้าตายังกับเทพบุตรแถมเนื้อนิ่มใจดีขนาดนี้ไม่รักก็บ้าแล้วยิ่งตอนนี้พี่รักสุดใจเลยจะให้ลงน้ำลุยไฟหรือให้ใส่ไม่ยั้งที่ไหนพี่สู้ตาย เสียงหัวเราะของทั้งสองท่ามกลางร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางทำให้รู้ว่าความรักไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นไม่ได้แบ่งแยกเพศแต่มันคือความพอดีของจังหวะชีวิตการที่การุณถูกดึงขึ้นมาจากโคลนตมที่มืดมิดสู่แสงสว่างที่สุนทรยืนรออยู่ทำให้ปัจจุบันทั้งสองกลายเป็นทุกอย่างของกันและกันไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้อุปสรรคจะถมเข้ามาหนักแค่ไหนแต่ถ้าเครื่องยังติดและใจยังตรงกันพวกเขาก็พร้อมจะฝ่าฟันไปได้เสมอโดยเฉพาะการุณที่ดูจะหิวสุนทรอยู่ตลอดเวลาหุ่นล่ำๆแบบนี้อะไรๆมันก็นูนเด่นไปหมดสาวๆยิ่งชอบมองเยอะอยู่ด้วยพี่ห้ามไปปล่อยของให้ใครเห็นแม้แต่หางตาล่ะจะไปมองใครได้ล่ะแค่ได้จ้องสุนทรตอนไม่มีอะไรปิดบังในคืนนี้พี่น่าจะอิ่มจนจุกไปทั้งคืนแล้วล่ะ พูดมากจริงรีบกินก๋วยเตี๋ยวให้หมดเลยนะพี่จะได้มีแรงผมหมายถึงแรงทำงานนะครับอ๋อแรงทำงานพี่มีเหลือเฟือแต่ถ้าแรงอย่างอื่นพี่ขอเก็บไว้ใช้กับสุนทรคนเดียวเลยเตรียมตัวไว้เถอะคืนนี้พี่จะตรวจกันบ้านให้หนักกว่าเดิมนี่แหละครับเรื่องราวความรักที่เกือบจะแซ่บของพวกเราทั้งสองขอเป็นกำลังใจให้ทุกคู่รักมีความสุขกับรสชาติของชีวิตนะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีกช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณครับเก็บเศษฝันเก่าๆแลกข้าวเพียงประทังวันอดมือกินมือฝืนลมหายใจไปเรื่อยมาไม่มีแม้สายตาที่มองฉันด้วยความสำคัญจนคืนที่ร่างกายอ่อนแรงแทบสิ้นแรงฝันแรกเหลือใครคนนั้นยื่นมือเข้ามากอดใจนายคือแสงไฟในคืนที่ฉันมืดนนคือคนแรกที่ไม่ถามว่าฉันเป็นใครมาก่อนอาจเป็นพรหมลิขิตที่ขีดชีวิตให้เราเจอให้คนอย่างฉันได้